สวัสดีค่ะคลิปนี้พาจะพาทำกล้วยทับนะคะพร้อมสูตรน้ำราดคนๆแบบนี้ค่ะผสมน้ำผึ้งด้วยนะคะหอมหวานมันอร่อยค่ะสูตรนี้เด็ดค่ะทำไม่ยากทำกินทำขายได้เลยค่ะส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นเราก็จะมาทำตัวน้ำราดของกล้วยทับนะคะน้ำตาลมะพร้าวค่ะก็จะได้มีความหอมนะคะตามด้วยน้ำเปล่านิดหน่อยค่ะเกลือป่นแล้วก็กะทิค่ะแล้วก็น้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งเพิ่มความหอมหวานนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแต่ใส่ก็จะหอมหวานอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะจากนั้นเปิดเตาไฟอ่อนค่ะเปิดเตาไฟอ่อนแล้วก็คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีนะคะพอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะจากนั้นเราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนเคี่ยวต่อประมาณ 10-15 นาทีนะคะให้น้ำเขางวดลงแล้วเขาจะข้นขึ้นค่ะก็จะมีความหอมนะคะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะคนตลอดค่ะถ้าไม่คนนี่เดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นล้นหม้อได้นะคะคนไปทางเดียวกันหมั่นคนตลอดค่ะคนแล้วก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็คนอีกค่ะเคี่ยวต่อประมาณ15 นาทีค่ะน้ำเขาก็จะงวดนะคะก็จะมีความข้นแล้วก็เหนียวขึ้นค่ะตักขึ้นเทลงแบบนี้จะเป็นเส้นเดียวกันนะคะไม่ขาดสายค่ะความข้นเกือบเท่านมข้นนะคะพอเขางวดลงแล้วค่ะน้ำเคี่ยวและข้นขึ้นแล้วค่ะจากนั้นก็ปิดเตาเลยค่ะพักไว้ให้เขาเย็นพอเขาเย็นเขาก็จะเหนียวขึ้นกว่านี้นะคะต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวกล้วยปิ้งนะคะกล้วยสุกเลือกที่สุกห่ามค่ะไม่สุกมากหรือใครจะเอาห่ามกว่านี้ก็ได้นะคะต้องเตรียมไม้ทับค่ะรองด้วยใบตองนะคะข้างบนข้างล่างค่ะพันใบตองไว้นะคะเราใช้เตาปิ้งย่างนะคะไฟฟ้าค่ะแล้วก็วอร์มเตาไว้ค่ะให้เขาร้อนจากนั้นก็เตรียมกล้วยนะคะต้องเตรียมไม้เสียบลูกชิ้นด้วยนะคะไม้สั้นไม้ยาวก็ตามชอบค่ะจากนั้นก็ตัดหัวท้ายค่ะปอกเปลือกนะคะแล้วก็มีดแล้วก็หั่นแล้วก็เสียบไม้ค่ะไม้ละลูกนะคะเสียบตรงกลางค่ะประมาณ5 ลูกแบบนี้นะคะพอเตาร้อนแล้วค่ะจากนั้นก็นำไปย่างบนเตาค่ะตัดหัวตัดท้ายแล้วก็กรีดเบาๆค่ะจากนั้นแกะเปลือกออกกล้วยสุกห่ามกำลังดีนะคะจากนั้นหั่น5ค่ะเป็น5 ชิ้นนะคะเท่ากันค่ะจากนั้นก็เสียบไม้ค่ะ
หั่น5กำลังดีค่ะแล้วก็นำไปย่างนะคะกล้วยก็ต้องเลือกลูกใหญ่ๆเลยนะคะใหญ่ๆอวบๆอ้วนๆค่ะจะได้หวานอร่อยนะคะพอเราเสียบเสร็จก็ย่างด้วยไฟอ่อนนะคะพลิกกลับไปกลับมาจนเขาสุกเหลืองดีนะคะกลับบ่อยๆค่ะพอย่าง2ข้างเขาสุกดีแล้วก็ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะย่างข้างๆเขา2ข้างค่ะเขาจะได้สุกหอมทั้งหมดนะคะมันกลับเรื่อยๆค่ะพออีกข้างหนึ่งสุกก็กลับอีกข้างหนึ่งนะคะพอไม้ไหนสุกครบทุกข้างแล้วค่ะไม้ทับนะคะกดลงค่ะแค่นี้ก็ได้กล้วยทับแล้วค่ะพักใส่จานรองด้วยใบตองไว้ค่ะประมาณนี้ค่ะนี่ก็ได้กล้วยทับหอมๆแล้วค่ะต้องรองด้วยใบตองด้วยนะคะเขาจะได้ไม่ติดค่ะใครจะเอาแบนมากแบนน้อยก็ตามชอบนะคะกล้วยทับของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะพร้อมน้ำราดผสมน้ำผึ้งหอมหวานมันอร่อยแน่นอนค่ะกล้วยเลือกลูกใหญ่ๆนะคะย่างเหลืองกำลังพอดีค่ะแล้วก็ทับไม่ต้องแบนมากกำลังดีค่ะใครจะราดน้ำราดลงไปเลยก็ได้หรือว่าจุ่มทานก็ได้นะคะทำกินทำขายได้ค่ะขายง่ายขายดีค่ะลองไปทำดูนะคะกล้วยทับพร้อมสูตรน้ำราดรสเด็ดค่ะรับรองอร่อยแน่นอนถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพลวได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ